รู้หรือไม่ว่าชุดประจำชาติของสตรีชาวจีนแบบดั้งเดิมไม่ใช่กี่เผาอย่างที่เห็นทุกวันนี้ นี่ฮาวสวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับชาวยูนิคแบบสาวจีนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องยูนิคแนทนะคะ และวันนี้ก็มากับช่วงพิเศษค่ะ ชื่อช่วงว่า Chinese The Series นะคะ ก็คือเราอะมีอยู่ช่วงหนึ่งเราไปเล่นแอป Fast Play แล้วก็จะเป็นแอปที่แบบว่าเอาหน้าเราเนี่ยไปใส่ในแบบชุดจีนสาวจีนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็มีความแบบน่ารักมีความสวยงามอยู่ในนั้นแล้วเราเองอ่ะก็เกิดไอเดียขึ้นมาคือพอเล่นเยอะมากนะคะก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่าพวกเนี้ยมันน่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรในช่องเราได้ก็เลยมีช่วง Chinese The Series ขึ้นมานะคะแต่ว่าจะมีตอนอะไรบ้างเนี่ยแล้วมันมีกี่ EP มันเป็นซีรีส์ได้ยังไงก็ต้องติดตามกันนะคะซีรีส์แรกวันนี้ค่ะ EP ที่1มาพบกับตอนที่ชื่อว่า Revolution of Chinese Costume นะคะอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวิวัฒนาการหรือว่าการปฏิวัติเรื่องชุดเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของชาวจีนที่เป็นแบบผู้หญิงเราเน้นผู้หญิงเลยเขามีจุดเริ่มต้นหรือว่าแต่ละสมัยเนี่ยเขามีการแต่งตัวยังไงนะคะต้องติดตามแต่ก่อนจะไปติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่เองกับช่วง Chinese The Series ด้วยนะคะไปกันขอบคุณข้อมูลที่เรียบเรียงโดยคุณวริยาสนเที่ยงนะคะและข้อมูลบางส่วนก็มาจากเว็บไซต์ thaigoodwill.com และ newhanfu.com ค่ะชุดจีนเป็นวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งซึ่งโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของประเทศจีนและเป็นที่น่าจดจำของคนทั่วโลกคุณวริยาได้ไปเจอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้จากหนังสือ 5,000 Years of Chinese Costume ซึ่งคนเขียนนะคะเขาได้อธิบายว่าเครื่องแต่งกายจีนมีประวัติศาสตร์ยาวนานมาประมาณ 5,000 ปีแต่ที่เธอได้วาดเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้ครอบคลุมเพียงแค่ 2,500 ปีเท่านั้นค่ะชุดจีนเป็นต้นตำรับที่มีอิทธิพลต่อชุดประจำชาติในประเทศเพื่อนบ้านได้แก่เวียดนามเกาหลีและญี่ปุ่นค่ะวันนี้ช่อง Unique Nat เราจะมาพูดถึงวัฒนธรรมการแต่งกายในแต่ละยุคสมัยของชาวจีนกับตอน Revolution of Chinese Costume มาดูกันว่าในแต่ละสมัยเสื้อผ้าของสตรีชาวจีนเป็นยังไงนะคะเริ่มกันที่สมัยฉิน220 ปีก่อนคริสตศักราชเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายสมัยฉินได้รับอิทธิพลจากแนวคิดอินหยางความสมดุลของสรรพสิ่งกฎแห่งความสมดุลของธรรมชาติเนื่องจากยุคสมัยฉินค่อนข้างจะสั้นดังนั้นสีของเสื้อผ้าจะเป็นการผสมผสานระหว่างสีเสื้อผ้าที่ฉินซีฮ่องเต้เป็นผู้กำหนดและสีเสื้อผ้าตามประเพณีจารีตของคนในยุคนั้นค่ะเสื้อผ้าของสตรีชาวจีนฉินซีฮ่องเต้ไม่ได้มีการกำหนดสีในการตัดเย็บเนื่องจากท่านชื่นชอบสีสันของความงามของเสื้อผ้าที่นางสนมในวังสวมใส่จึงเน้นเสื้อผ้าที่มีสีสันสวยหรูและฉูดฉาดค่ะมาต่อกันที่สมัยฮั่น202 ปีก่อนคริสตศักราชถึงคริสตศักราชที่ 8 เสื้อผ้าสมัยฮั่นจะประกอบด้วยเสื้อคลุมยาวเสื้อลำลองแบบสั้นเสื้อนวมสั้นกระโปรงผู้หญิงและกางเกงผู้ชายในยุคนี้ผ้าที่มีลักษณะการถักทอได้รับความนิยมเป็นอย่างมากดังนั้นคนที่มีเงินในสมัยนั้นจะสวมใส่เสื้อผ้าที่ทำมาจากผ้าแพรต่วนซึ่งมีความสวยงามเป็นอย่างมากค่ะต่อไปเป็นสมัยเว่ยจิ้นหนานเป่ยคริสตศักราช220ถึงคริสตศักราช589สมัยเว่ยจิ้นหนานเป่ยหรือที่เรารู้จักกันในสมัยสามก๊กจัดได้ว่าเป็นสมัยที่ศาสนาพุทธและลัทธิเต๋าเฟื่องฟูเครื่องแต่งกายชายหญิงไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์เชื้อพระวงศ์จนถึงประชาชนทั่วไปจะมีลักษณะหลวมยาวและมีเข็มขัดคาดเสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อกี่เพ้าจะเป็นกระโปรงยาวลากพื้นแขนเสื้อกว้างเข็มขัดจะคาดให้ดูเป็นชั้นๆซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสุภาพและสง่างามค่ะ
มาต่อกันที่ราชวงศ์เหนือและใต้ในสมัยราชวงศ์เหนือและใต้คริสตศักราช 420 ถึง 589 ได้มีการผสมผสานนวัตกรรมเสื้อผ้าต่างๆให้เข้าด้วยกันกระโปรงของผู้หญิงจะใช้กระโปรงจีบสีผสมและมีเอวกว้างมีผ้าคลุมตามแบบฉบับของสตรีจีนในสมัยนั้นค่ะมาต่อกันที่สมัยสุยและสมัยถังคริสตศักราช 581 ถึงคริสตศักราช 907 เสื้อผ้าของสมัยสุยและสมัยถังมีรูปแบบเสื้อผ้าที่มีความใกล้เคียงกันสูงเสื้อผ้าต้นสมัยสุยค่อนข้างจะเรียบร้อยเป็นเสื้อผ้าที่มีลักษณะกี่เพ้าหรือเสื้อคลุมยาวในสมัยถังนับได้ว่ามีความเจริญทั้งในด้านวัฒนธรรมและเศรษฐกิจเป็นอย่างมากดังนั้นเสื้อผ้าในสมัยนี้จัดได้ว่ามีความสวยงามมากเสื้อผ้าพิธีการของสตรีชั้นสูงจะมีลักษณะเปิดหน้าอกคอเสื้อต่ำแขนเสื้อยาวและใหญ่สวมเสื้อกระโปรงที่ทำมาจากผ้านวมมีผ้าคลุมไหล่สมัยนั้นเทคนิคสิ่งทอถือว่ามีความล้ำหน้าเป็นอย่างมากในขณะเดียวกันก็ได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมเสื้อผ้ามาจากต่างชาติเพื่อผสมผสานเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นดังนั้นสามารถกล่าวได้ว่าสมัยถังเป็นสมัยที่ชุดเครื่องแต่งกายเฟื่องฟูเป็นอย่างมากค่ะต่อไปเป็นสมัยซ่งคริสตศักราช 960 ถึงคริสตศักราช 1279 แบบเสื้อผ้าสมัยซ่งยังคงได้รับอิทธิพลตกทอดมาจากสมัยถังแต่เนื่องจากสมัยนั้นแนวความคิดปรัชญาของสำนักขงจื้อเฟื่องฟูพฤติกรรมของผู้คนส่วนใหญ่คล้อยตามแนวคำสอนของท่านขงจื้อก็คือมีรสนิยมชื่นชมในความเป็นธรรมชาติส่งผลให้แบบเสื้อผ้าของผู้คนในสมัยซ่งไม่เน้นลวดลายสีฉูดฉาดเสื้อผ้าสตรีเป็นลักษณะเสื้อคลุมตัวใหญ่และยาวช่วงคอตรงผ้าในส่วนรักแร้ทั้งสองข้างตัดแยกออกจากกันหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเสื้อกั๊กสมัยซ่งแบบเสื้อผ้านี้ได้รับความนิยมในหมู่นางสนมในวังและสตรีทั่วไปในสมัยนั้นค่ะมาต่อกันที่สมัยเวียนคริสตศักราช 1206 ถึงคริสตศักราช 1368 เป็นสมัยที่มองโกได้เข้ามายึดครองเมืองจีนแต่วัฒนธรรมการแต่งกายก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากชาวฮั่นอยู่ดังนั้นเครื่องแต่งกายในสมัยนี้จึงเป็นการผสมผสานระหว่างกลิ่นอายมองโกและฮั่นเสื้อผ้าชายหญิงในสมัยเวียนไม่ได้มีความแตกต่างกันเท่าไหร่นักยังคงเป็นลักษณะกี่เพ้าหรือชุดคลุมยาวมีเทคนิคการทอโดยการใช้วัตถุดิบผ้าทองและขนสัตว์ชาวมองโกจะมีเอกลักษณ์เครื่องแต่งกายที่นอกเหนือจากกี่เพ้ายาวแล้วยังนิยมสวมเสื้อที่ตรงหน้าอกเบ้ไปทางซ้ายยาวและลึกสวมกระโปรงยาวทับรองเท้าบูทหนังนิ่มหากเป็นเสื้อผ้าสตรีชาวฮั่นโดยทั่วไปแล้วยังคงสืบทอดการแต่งกายสมัยซ่งอยู่เสื้อตรงหน้าอกเบ้ไปทางขวามีผ้าคลุมไหล่สวมกระโปรงจับจีบสวมรองเท้าเรียบติดพื้นมาถึงสมัยหมิงค่ะคริสตศักราช 1368 ถึงคริสตศักราช 1645 หรือสมัยแมนจูได้ให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูวัฒนธรรมของชาวฮั่นดังนั้นเครื่องแต่งกายจะมีกลิ่นอายการผสมผสานระหว่างสมัยฮั่นถังและซ่งชุดแต่งกายสตรีสวมเสื้อกันหนาวที่มีซับในแบบจีนพกผ้าคลุมที่มีไว้พาดไหล่สีแดงหรือมีพัดและสวมกระโปรงเป็นต้นรูปแบบเสื้อผ้าส่วนใหญ่เช่นเสื้อกั๊กยาวยังคงลอกเลียนมาจากสมัยถังและซ่งนางในสมัยหมิงนิยมสวมใส่เสื้อผ้าที่ดูน่าเลื่อมใสสวมเสื้อกั๊กเป็นชุดนอกแขนเสื้อแลดูเข้ารูปกระโปรงจีบข้างในสวมกางเกงขายาวในสมัยหมิงหญิงสาวเริ่มนิยมพันเท้าให้เล็กหรือที่เรียกกันว่าเท้ากลีบดอกบัวค่ะต่อไปเป็นสมัยชิงคริสตศักราช 1644 ถึงคริสตศักราช 1911 เครื่องแบบสมัยชิงยังคงได้รับการตกทอดมาจากสมัยหมิงในขณะเดียวกันก็รับเอาจุดเด่นของแบบเสื้อสมัยฮั่นเข้ามาประยุกต์ด้วยชุดแต่งกายที่เป็นเสื้อและกระโปรงของผู้หญิงสมัยนั้นเป็นลักษณะผสมผสานระหว่างชาวฮั่นกับชาวแมนจูโดยเฉพาะกี่เพ้าเป็นลักษณะของชาวแมนจูอย่างเห็นได้ชัดนอกเหนือจากนี้ยังมีเสื้อกั๊กกระโปรงผ้าคลุมไหล่สายรัดเอวเครื่องแต่งกายต่างๆที่ถอดออกมาจากสมัยหมิงหรือแมนจูเลยก็ว่าได้และประเพณีการรัดเท้าก็ยังคงสืบทอดมาจนถึงสมัยชิงนะคะ มาถึงสมัยปฏิวัติซินไห่คริสตศักราช 1911 ถึงคริสตศักราช 1949 ในยุคสมัยปฏิวัติซินไห่หรือยุคปฏิวัติราชวงศ์ชิงเครื่องแต่งกายของชาวจีนนับวันยิ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัฒนธรรมการแต่งกายแบบชาวตะวันตกเริ่มเข้ามาทำให้กี่เผาผู้หญิงเสื้อกั๊กกางเกงและกระโปรงล้วนถูกดัดแปลงผสมผสานระหว่างแบบเสื้อตะวันตกและแบบเสื้อจีนปัจจุบันแม้วัฒนธรรมการแต่งกายของชาวจีนจะไม่สามารถคง
งความเป็นรูปแบบเอกลักษณ์เครื่องแต่งกายประจำชาติได้ เนื่องจากได้รับเอาค่านิยมแบบเสื้อผ้าจากชาวตะวันตกมาเป็นส่วนใหญ่ แต่เราก็ยังคงได้พบเห็นแฟชั่นที่บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของชาวจีนทั้งปกคอเสื้อจีนกี่เพ้าเป็นต้นซึ่งยังคงเป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบันนะคะใดๆขอบคุณแอป Best Play ด้วยนะคะที่ทำให้แม่ๆเองได้สวยงามแบบสาวจีนตามที่ตั้งใจแล้วก็ฝันไว้นะคะ เอาเป็นว่ามาติดตามกันว่า EP หน้านะคะ Chinese The Series นะคะจะมีอะไรดีๆมาฝากแต่ว่ารับรองว่าต้องเป็นความจีนที่แบบว่าอัดแน่นไปด้วยสาระน่ารู้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ไปกันแล้วสวัสดีค่ะ